ครับ เจ็ดก็สาม รถตะก้อเอาปลาแป้นมาขาย 2อ่ะเฮ้ย52 เขาล่างเยอะแต่ไม่วางเวลาวางติดอวนเต็มหมดอ่ะ ตัน452 หวยตัน4 5 2ตามปรากฏอีกจะได้ตัน5แล้ว ว้าเว เรือตะก้อครับเอามาขายมีตามปรากฏด้วย ที่ไงน้ำเน่า เอาเลนมาทำไมเนี่ยมีเลนด้วย เนี่ยเอาตัวใหญ่ไว้ให้โต เอาปลา ให้โตมัน เอาปรากฏไปแกงส้มโอ้ยอันนี้ตัวใหญ่ด้วย เอาตัวใหญ่ไว้ให้โต ตรงไหน ไอ้โตไอ้น้องคิวเขาเนี่ยอยากกิน อยากกินปรากฏ เออ อ๋อดีก็มีปรากฏได้กิน ไม่กินมันไม่มี เอาแป้นก็เลยเต็มว้ายถ่ายไปทางนี้เดี๋ยวก็เตะปังๆเลย เอาไม่เอาปั๊มน้ำสิเอาน้ำขี่เลย หัวเขาว่า เอาโอ้เยอะครับ อะไรดีเปล่า ตันกว่า ตาม